ผมการเกษตรชาญสมรครับเป็นคุณพ่อของน้องไมล์ครับคุณแม่ก็บุมชิตาดาชาญสมรค่ะส่วนน้องไมล์ก็ชนกนภศรชาญสมรค่ะน้องไมล์เป็นลูกสาวค่ะเริ่มสังเกตเห็นได้ตอนเขาอายุได้12 ปีเห็นจะมีอาการนูนๆขึ้นมานิดให้เห็นจากด้านหลังค่ะด้านหลังด้านขวาก็เริ่มวิตกกังวลนะครับว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาก็มีการไปให้หมอเช็คค่ะเข้าไปให้หมอเช็คเอ็กซเรย์ดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็ก่อนหน้านี้นะคะเวลาจะเดินหรือว่าเวลานั่งอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าหลังเรามันไม่ปกติมีข้างหนึ่งนูนกว่าอีกข้างหนึ่งหรือตอนที่เดินใส่ส้นสูงอย่างเงี้ยค่ะโรงเรียนก็จะชอบมีงานแบบจัดงานการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม้ก็จะใส่ส้นสูงแล้วก็จะดูแปลกๆเวลาเดินเพราะว่ามันจะไหล่ก็จะตกไปข้างหนึ่งแล้วก็จะเริ่มแบบเดินไม่ค่อยสวยด้วยค่ะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะเสื้อผ้ารัดรูปอะไรอย่างนี้ก็จะเห็นง่ายกว่าคนปกติเขาว่าเราหลังเราค่อมนะอะไรอย่างนี้ค่ะคุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าในองศาที่เป็นอยู่เนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องทำอะไรมันรอดูอาการไปเรื่อยๆก่อนคุณพ่อคุณแม่ก็กังวลใจก็พาไปทำกายภาพบำบัดนะตามคลินิกทั่วไปที่มีอยู่ทั่วไปแล้วก็ปรับบุคลิกภาพแล้วก็มาพบแพทย์ตามที่หมอกำหนดว่ามีการเปลี่ยนแปลงของกระดูกสันหลังมากน้อยขนาดไหนอาการของน้องก็ยังเดินไปตลอดนะคะเพราะว่ามีการเจริญเติบโตบุคลิกภาพที่ปรับก็คือเพื่อให้มันบดบังให้มันบาลานซ์กับร่างกายไหล่ที่นูนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ช่วยรักษาค่ะไม่ช่วยรักษาเลยไม่ดีขึ้นเลยเสิร์ชหาใน Google ค่ะใน Google พี่แล้วก็ชื่อคุณหมอก็คุณหมอโรคกระดูกสันหลังคดผมเสิร์ชไปนะแล้วก็มีขึ้นมาก็โรงพยาบาลเวชธานีคุณหมอพัฒน์ใจจริงๆแล้วนะมันอยากจะทำอยู่แล้วนะก็มีความอยากจะทำเพื่อให้ลูกหายเป็นปกติก็ได้สอบถามมาทางโรงพยาบาลแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์ของคนไข้ของคุณหมอพัฒน์ที่ทำการผ่าตัดไปแล้วสอบถามแล้วทางโรงพยาบาลก็โดยความสะดวกให้เบอร์โทรมาผมก็โทรถามคนไข้ของคุณหมอที่ได้รับการผ่าตัดไปแล้วก็ทำให้ผมมีความมั่นใจขึ้นในการที่จะผ่าตัดกระดูกสันหลังคดของลูกครับหลังจากนั้นแล้วก็มาพบคุณหมอพัฒน์ก็ให้คำแนะนำแล้วก็ได้ตอบข้อซักถามที่ผมข้องใจกับคุณแม่ข้องใจเนี่ยหลังจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงคุณหมอพัฒน์ให้คำตอบปรึกษาที่ดีมากแล้วก็เป็นคุณหมอคนเดียวที่เราผ่านมาและแนะนำให้ผ่าส่วนมากที่ผ่านมาก็จะยังไม่มีใครไม่มีคุณหมอคนไหนกล้าฟันธงให้ผ่ากล้าฟันธงให้ผ่าแล้วก็ให้คำแนะนำที่เรามีความมั่นใจขึ้นเชื่อมั่นขึ้นว่ามันจะหลังจากผ่าตัดแล้วมันปลอดภัยตอนแรกก็กังวลนะว่าอุปกรณ์ที่ใส่ไปในร่างกายของลูกสาวเราเนี่ยมันจะมีอายุใช้งานไหมมันจะเป็นยังไงมันอยู่ในร่างกายได้ไหมคุณหมอก็บอกว่าไทเทเนียมตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้อยู่กับร่างกายของมนุษย์อยู่กับร่างกายของเราได้อย่างปลอดภัยมากแล้วก็อยู่ได้ตลอดชีวิตด้วยก็เลยมั่นใจแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้ระบบเนวิเกเตอร์ในการผ่ามีความแม่นยำมากก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้นนะเริ่มมีความมั่นใจขึ้นก็ให้ความมั่นใจมากว่าสบายมากค่ะสบายมากเคสนี้สบายมากคือคุณหมอบอกว่าลักษณะน้องถ้าสมมุติน้องไม่ผ่าเนี่ยน้องจะมีอาการของโรคกระดูกเสื่อมเร็วกว่าคนอื่นเร็วกว่าคนปกติเพราะว่ากระดูกมันจะเอียงทับไปด้านหนึ่งมันจะทำให้เสื่อมง่ายแล้วถ้าน้องทำมาแล้วเนี่ยกระดูกของน้องเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่าคนอื่นอย่างคนอื่นพออายุมากไปแล้วเนี่ยจะมีอาการของโรคกระดูกเสื่อมขึ้นมาแต่ของน้องเนี่ยเหมือนกับมีไทเทเนียมขึ้นไปพยุงไว้ความเสื่อมมันก็จะช้ากว่าคนอื่นเขา
แล้วก็ถ้าคนอื่นเขาเนี่ยพอมีอายุมากๆแล้วเนี่ยปกติบุคลิกของคนเราเนี่ยพออายุมากแล้วหลังจะค้อมลงของน้องเนี่ยถ้าได้รับการผ่าตัดแล้วเนี่ยหลังน้องจะตรงกว่าเขา ก็เลยมองเห็นมันมีข้อดี ก็ นะ มีข้อดี หลังจากผ่าตัดแล้ว ที่สำคัญคือน้องหายจากอาการที่เป็นอยู่ รูปร่างน้องก็เข้ามาใช้ชีวิตปกติกับเพื่อนๆได้ ในใจไม้ก็อยากผ่าให้มันหายไปอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันเลยกังวลเหมือนกันนะคะในช่วงแรกๆว่าเราก็คิดหนักเหมือนกันว่าเราจะผ่าตัดดีไหมเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดใหญ่แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ใหญ่มากเหมือนกันค่ะแต่สุดท้ายก็มานั่งคิดทบทวนกับเราดูอีกทีนึงว่าแล้วเราจะอยู่อย่างนี้ไปเพื่ออะไรเราจะแบบทนให้คนอื่นเห็นเราหลังค่อมหรือว่าทนกับร่างกายเราแบบนี้ไปเพื่ออะไรก็ผ่าให้มันหายไปแล้วก็เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติแบบเพื่อนๆเราแบบที่เราอยากเป็นด้วยค่ะก็อาการก็เหมือนที่คุณหมอบอกก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดเลยว่าหลังผ่าตัดก็จะมีอาการเมื่อยอาการปวดตรงแผลบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บถึงขนาดแบบโอ้โหต้องแบบร้องอะไรขนาดนี้ก็เจ็บทนได้ค่ะแล้วก็ปวดทนได้แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะเริ่มอาการปวดอาการเจ็บก็จะเริ่มหายไปค่ะแล้วก็รู้สึกพอใจกับการผ่าตัดครั้งนี้มากเพราะว่าตอนที่เราจับไปข้างหลังก็จะไม่มีหลังที่โค้งนูนออกมาเหมือนก่อนหน้านี้แล้วก็กลับมาตรงปกติเหมือนเดิมค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆเหมือนคนอื่นเขาแล้วก็มั่นใจเหมือนคนอื่นเขาค่ะก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าคือถ้าเรามีปัญหาด้านนี้ค่ะก็ควรจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วก็เพื่อตัวของเราเองด้วยเราเป็นผู้หญิงเราเป็นวัยรุ่นอย่างนี้ค่ะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็จะอยากจะดูดีเวลาไปไหนมาไหนก็อยากจะให้คนอื่นเห็นเราแบบดูดีใช่ไหมคะก็ไม่มีใครอยากจะหลังค่อมแล้วแบบเวลาไปทำงานที่อื่นเขาจะมองว่าเราเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ไม่ดีก็อยากจะให้มาแก้ไขมาผ่าตัดให้มันหายเป็นปกติอย่างนี้ก็จะได้รู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะแล้วเป็นผลดีต่อตัวเราเองด้วยไม่ใช่เป็นผลดีต่อคนอื่นค่ะเป็นดีกับตัวเราเองค่ะฝากบอกคุณพ่อคุณแม่นะคุณแม่ทุกคนนะที่มีปัญหาลูกมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังคดก็แนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอนะฮะมันจะได้คลายกังวลผมเป็นบุคคลคนหนึ่งที่กังวลมากเมื่อลูกเป็นจนลูกเข้ารับการผ่าตัดตอนนี้รู้สึกดีมากเลยที่ตัดสินใจถูกต้องมากเลยที่เอาลูกมาทำการผ่าตัดกระดูกสันหลังคดกระดูกสันหลังคดนี่ก็มันก็เหมือนกับเป็นความทุกข์ของพ่อแม่อย่างนึงถ้าสมมุติว่าเราพอที่จะมีกำลังที่จะเข้ามาทำได้อยากให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะแล้วก็อย่าไปฟังชาวบ้านที่ลือกันเพราะว่ามันทำให้เรากลัวเหมือนคุณแม่ยอมรับว่ากลัวโอเคค่ะอยากให้เข้ามาค่ะโรงพยาบาลเวชธานี Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI